วันที่รันต้องเลือกและการตัดสินใจที่เปลี่ยนทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบวันนี้แอดจะพาทุกคนมาสปอยวาดฝันวันวิวาห์ EP 8ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่อารมณ์หนักมากเพราะความขัดแย้งระหว่างแม่และคนรักเดินทางมาถึงจุดที่รันไม่สามารถยืนอยู่ตรงกลางได้อีกต่อไปจากเดิมที่หลายคนคิดว่าเรื่องทั้งหมดคงเป็นเพียงความไม่เข้าใจกันแต่ในตอนนี้ทุกอย่างกลับลุกลามออกไปสู่สายตาของสังคมจนทำให้คนที่เจ็บที่สุดกลายเป็นน้องนีนทั้งที่เธอไม่ได้เป็นคนเริ่มเรื่องเลยเรื่องราวเปิดฉากขึ้นเมื่อกิ่งกมลได้รับเชิญไปออกรายการสัมภาษณ์เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวแน่นอนว่าประเด็นที่ทุกคนอยากรู้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกสะใภ้ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในเวลานี้พิธีกรเริ่มต้นด้วยการถามอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ยอมรับเรื่องความรักของลูกสาวได้แล้วหรือยังกิ่งกมลตอบด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่าเธอยอมรับได้เสมอแต่คนที่เข้ามาในชีวิตลูกสาวก็ต้องยอมรับโลกของครอบครัวเธอด้วยเพราะครอบครัวของเธอก็มีสังคมจับตามองอยู่ตลอดเวลาคำตอบนี้อาจฟังดูไม่มีอะไรแต่หลายคนเริ่มสัมผัสได้ว่ากิ่งกมลกำลังปูทางไปสู่สิ่งที่อยากพูดจริงๆพิธีกรถามต่อว่าแปลว่าคุณแม่กับน้องนีนมีปัญหากันใช่ไหมกิ่งกมลรีบปฏิเสธทันทีเธอบอกว่าเธอไม่เคยมีปัญหากับใครเธอเป็นคนตรงๆคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นจากนั้นพิธีกรโยนคำถามที่กลายเป็นประเด็นใหญ่ของทั้งตอนถ้ารันต้องเลือกระหว่างคุณแม่กับคนรักคุณแม่คิดว่ารันจะเลือกใครกิ่งกมลตอบว่าเธอไม่อยากให้ลูกต้องเลือกเพราะเธอไม่อยากเห็นรันไม่มีความสุขฟังเผินๆเหมือนเป็นคำตอบของแม่ที่รักลูกแต่คำตอบสุดท้ายกลับกลายเป็นประโยคที่เปลี่ยนทุกอย่างเมื่อพิธีกรถามว่าถ้าวันนี้อยากพูดอะไรกับน้องนีนจะพูดว่าอะไรกิ่งกมลนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบทั้งน้ำตาว่าสำหรับคนที่เข้ามาในชีวิตลูกอย่าเอาความรักมาทำลายครอบครัวอย่าทำลายความเป็นแม่ของคนคนหนึ่งหลังจากพูดจบเธอก็ร้องไห้ออกมากลางรายการจนผู้ชมจำนวนมากต่างเห็นใจและสงสารเธอแต่สิ่งที่กิ่งกมลไม่รู้ก็คือน้ำตาของเธอกลับกลายเป็นมีดที่แทงหัวใจนีนอย่างเต็มแรงเมื่อรายการออกอากาศกระแสในโลกออนไลน์ก็ถาโถมเข้าใส่นีนทันทีชาวโซเชียลจำนวนมากพากันวิจารณ์ว่านีนคือสาเหตุที่ทำให้แม่กับลูกสาวแตกคอกันหลายคนกล่าวหาว่าเธอแย่งลูกสาวไปจากแม่ทั้งที่ความจริงแล้วกิ่งกมลไม่เคยเอ่ยชื่อนีนเลยแม้แต่คำเดียวแต่คำตอบและน้ำตาของเธอทำให้ผู้ชมตีความไปเองทั้งหมดนีนเห็นข้อความเหล่านั้นแล้วแทบรับไม่ไหวเธอเสียใจร้องไห้และเริ่มโทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุของทุกปัญหารันเห็นสภาพของนีนแล้วรีบเข้ามาปลอบเธอกอดนีนไว้แน่นก่อนพูดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะสู้ไปด้วยกันเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการเองพี่จะไม่ยอมให้ใครพูดถึงนีนแบบนี้อีกแม้รันจะพยายามเข้มแข็งแต่นีนก็ยังคงกังวลเพราะตอนนี้คนทั้งสังคมกำลังตัดสินเธอไปแล้วเช้าวันถัดมาที่ออฟฟิศของรันทุกคนต่างกำลังพูดถึงรายการเมื่อคืนอาจเปิดประเด็นขึ้นมาว่าถ้าเป็นผมนะถ้าต้องเลือกระหว่างแม่กับเมียยังไงผมก็เลือกแม่เพื่อนร่วมงานหลายคนพยักหน้าเห็นด้วยไม่มีใครรับฟังอีกด้านของเรื่องทุกคนตัดสินจากรายการเพียงรายการเดียวจังหวะนั้นเองดันเดินเข้ามาได้ยินทุกคำสีหน้าของเธอเปลี่ยนทันทีเธอทั้งโกรธทั้งผิดหวังเพราะแม้แต่คนรอบตัวก็ยังมองนีนในแง่ร้ายหลังเลิกงานรันตรงกลับบ้านไปหากิ่งกมลทันทีที่เจอหน้าเธอก็ถามแม่อย่างตรงไปตรงมาทำไมแม่ต้องให้สัมภาษณ์แบบนั้น
กิ่งกมลยังคงทำเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอถามกลับว่าแม่พูดอะไรผิดรันตอบทันทีทุกคนกำลังมองน้องนีนว่าเป็นคนแย่งลูกไปจากแม่กิ่งกมลยังยืนยันว่าเธอไม่ได้เอ่ยชื่อนีนเลยเธอแค่พูดความจริงเท่านั้นแต่รันไม่ยอมเธอย้อนคำถามที่พิธีกรถามในรายการกลับไปหาแม่ถ้าหนูต้องเลือกระหว่างแม่กับน้องนีนรันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดประโยคที่ทำให้ทั้งบ้านเงียบสนิทสงสัยถึงเวลาที่หนูต้องเลือกแล้วจริงๆพูดจบรันก็หันหลังเดินออกจากบ้านทันทีกิ่งกมลได้แต่มองตามลูกสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจเธอเริ่มรู้แล้วว่าครั้งนี้เธอกำลังจะเสียลูกไปจริงๆรันกลับมาหานีนเธอบอกว่าวันนี้ได้คุยกับแม่แล้วแต่นีนกลับยิ่งรู้สึกผิดเธอขอบคุณรันที่ยอมปกป้องเธอรันยิ้มทั้งน้ำตาก่อนบอกว่าพี่โชคดีที่สุดที่มีน้องนีนอยู่ข้างๆนีนดึงรันเข้ามากอดทั้งสองกอดกันแน่นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยทั้งความรักและความเจ็บปวดเพราะแม้รันจะเลือกยืนข้างคนรักแต่ลึกๆแล้วเธอก็ยังรักแม่ไม่เคยเปลี่ยนเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ยังคงให้กำลังใจกันก่อนออกจากบ้านนีนจับมือรันไว้แล้วพูดว่าต่อจากนี้เราจะไม่ปล่อยมือกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกันดูเหมือนความรักของทั้งคู่จะแข็งแรงขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งกิ่งกมลกลับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียลูกสาวเธอจึงตัดสินใจมาหานีนอีกครั้งนี้เธอร้องไห้ขอให้นีนยกโทษให้แต่รันกลับมีเงื่อนไขเธอบอกกับแม่ว่าถ้าแม่รักลูกจริงแม่ต้องออกไปอธิบายกับสังคมต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าน้องนีนไม่ได้เป็นคนผิดทันทีที่ได้ยินคำนี้กิ่งกมลถึงกับร้องไห้ออกมาสำหรับเธอการต้องออกมายอมรับว่าคนอื่นเข้าใจผิดเพราะคำพูดของตัวเองเป็นเรื่องที่ยากเกินจะยอมรับเธอรู้สึกว่ารันกำลังบังคับให้แม่เสียหน้ากิ่งกมลถามทั้งน้ำตาว่าลูกไม่รักแม่แล้วใช่ไหมแต่รันกลับตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าถ้าแม่ไม่ทำเราก็ไม่ต้องเจอกันอีกคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางหัวใจของกิ่งกมลรันหันหลังเดินจากไปอีกครั้งกิ่งกมลรีบวิ่งตามร้องเรียกลูกสาวไม่ให้ไปแต่รันไม่หันกลับมาแม้แต่ครั้งเดียวฉากนี้ถือเป็นฉากที่สะเทือนใจที่สุดของ EP 8 เพราะเป็นครั้งแรกที่รันเลือกปกป้องคนรักอย่างชัดเจนแม้ว่าจะต้องแลกกับความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกก็ตามอย่างไรก็ตามแอดเชื่อว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆกิ่งกมลเป็นคนที่ยึดติดกับลูกสาวมากและเธอเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อความรู้สึกสูญเสียยิ่งรุนแรงขึ้นก็มีโอกาสสูงที่เธอจะหาวิธีใหม่ในการแยกรันกับนีนออกจากกันศึกครั้งนี้จึงอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมสุดท้ายแล้วความรักของรันและนีนจะเข้มแข็งพอที่จะผ่านอุปสรรคหรือไม่กิ่งกมลจะยอมลดทิฐิและยอมรับความรักของลูกสาวได้จริงหรือเปล่าหรือเธอจะเดินหน้าทำทุกวิถีทางเพื่อทวงลูกกลับคืนมาคำตอบทั้งหมดต้องไปติดตามกันต่อในวาดฝันวันวิวา EP 8 หากชอบคลิปสปอยแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องข่าวแซ่บฮอตก็อสซิปและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดสปอยซีรีส์ข่าวบันเทิงและเรื่องราวกระแสฮอตที่แอดนำมาฝากทุกวันและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ